เรามาดูตัวอย่างอันแรกนะครับเขาให้โดเมนมาแล้วนะครับก็คือเซตของจำนวนจริงแต่ไม่เอาลบ1นะครับแล้วก็ให้เส้นกำกับมาแล้วก็ให้ค่าต่างๆของฟังก์ชันมานะครับก็รวมถึงมีอนุพันธ์อันดับที่1มาด้วยนะครับให้มาเฉพาะแค่บางจุดนะแล้วก็ให้เครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่1กับอนุพันธ์อันดับที่2มานะครับก็เริ่มต้นผมขอคิดวิเคราะห์ไอ้เจ้าข้อ3ข้อ4ข้อ5ก่อนนะครับคือตอนนี้เขาให้ข้อมูลเรามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มมาเอาข้อมูลอันนี้นะครับมาประกอบกันนะครับผมก็จะขอเริ่มจากข้อ4กับข้อ5แล้วกันนะครับในข้อ4กับข้อ5เนี่ยนะครับลองดูก่อนผมก็จะวาดเส้นจำนวนขึ้นมานะครับลองดูที่ข้อ4ข้อ4เนี่ยเขามีช่วง0กับ4แล้วก็มีรอยต่อที่ลบ1นะครับเพราะฉะนั้นรอยต่อของอนุพันธ์อันดับที่1เนี่ยมันจะมีลบ1 0แล้วก็4นะครับผมก็เอาจุดพวกนี้เขียนลงไปลบ1 0แล้วก็4ตามนี้นะครับต่อมาครับดูเครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่2ว่ามันเปลี่ยนตอนจังหวะไหนบ้างก็คือที่ลบ1 2มีแค่2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เอา2ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผมก็ต้องการดูเครื่องหมายของอนุพันธ์นะครับแล้วก็อนุพันธ์อันดับที่2ด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่เขาให้มาครับเขาบอกว่าบนช่วงเปิด0เปิด4เนี่ยอนุพันธ์อันดับที่1เนี่ยเป็นบวกนะครับดังนั้นผมก็ใส่ช่วงเปิด0เปิด4นะครับเป็นบวกดังนั้นที่เหลือก็เลยกลายเป็นลบนะครับถัดมานะครับก็เครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่2นะครับเขาบอกว่าในช่วงเปิดลบ1จนถึงเปิด2นะครับอนุพันธ์อันดับที่2เป็นบวกดังนั้นอนุพันธ์อันดับที่2เป็นบวกบนช่วงนี้ที่เหลือก็เป็นลบทีนี้เรามาดูรูปร่างของกราฟกันนะครับดูไล่จากซ้ายไปขวานะครับอันแรกนะครับอนุพันธ์อันดับที่1เป็นลบอนุพันธ์อันดับที่2เป็นบวกแสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดแบบวาล์วล่างนะครับดังนั้นรูปร่างของกราฟจะต้องเป็นฟังก์ชันลดแบบวาล์วล่างแบบนี้ต่อมานะครับชิ้นถัดมาก็จะเป็นฟังก์ชันลดแบบวาล์วบนเพราะฉะนั้นฟังก์ชันลดต้องอย่างนี้แน่นอนนะครับวาล์วบนก็คือโค้งแบบนี้นะครับชิ้นถัดมาครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบวาล์วบนดังนั้นจุด2จุดแบบนี้นะครับวาล์วบนก็คือวาล์วแบบนี้ชิ้นถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบวาล์วล่างฟังก์ชันเพิ่มแบบวาล์วล่างก็คือโค้งแบบนี้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นฟังก์ชันลดแบบวาล์วล่างนะครับก็โค้งแบบนี้ทีนี้ตอนนี้เราเห็นรูปร่างของกราฟแล้วได้เหมือนกับเรามีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาประติดประต่อกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็เริ่มร่างกราฟก่อนสิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือเขาบอกว่าที่ x เท่ากับลบ1เนี่ยนะครับฟังก์ชันนี้ไม่มีค่านะครับก็คือโดเมนของมันเป็นเซตของจำนวนจริงแต่ไม่เอาลบ1นะครับดังนั้นที่ x เท่ากับลบ1ตรงนี้ก็ผมใส่เป็นเส้นประนะครับก็คือบอกว่าห้ามมีเส้นของกราฟวิ่งผ่านแนวนี้แน่นอนนะครับจะต้องไม่มีแล้วก็ถัดมานะครับเส้นกำกับก็คือ x เท่ากับลบ1ก็เราใส่เส้นประไปแล้วนะครับแล้วก็ y เท่ากับ2y เท่ากับ2ผมใส่เส้นประอีกนะครับก็ผมให้เป็นแนวนี้ตรงนี้ก็คือ y เท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้นเส้นกำกับใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับต่อมาจุดที่เขาให้มานะครับเขาบอกว่าที่ x เท่ากับลบ2 x เท่ากับ0 x เท่ากับ7ค่าของฟังก์ชันเป็น0นะครับก็คือให้จุดตัดแกน x นั่นเองนะครับนั้นจุดตัดแกน x ก็คือที่ลบ2 0แล้วก็7ดังนั้นกราฟของเราผ่านแน่ๆนะครับที่ลบ2อยู่ตรงนี้ผ่านจุดนี้แน่ๆนะครับแล้วก็7ผมให้7อยู่ตรงนี้แล้วกันอยู่ขอบๆไปเลยแล้วก็กราฟอันนี้จะต้องผ่านจุด2 3นะครับ x 2 y 3อยู่ตรงนี้นะครับผ่านจุดตรงนี้แล้วก็ผ่านจุด4 6นะครับข้อมูลตรงนี้บอกเป็นเพียงแค่ว่าเป็นจุดวิกฤตนะครับซึ่งเราแอบทดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ผ่านจุด4 6นะครับเพราะฉะนั้น4 6ก็น่าจะอยู่ราวๆตรงนี้อันนี้ก็เป็น6นะครับโอเคก็เริ่มทำการลากเส้นนะครับลากที่ตรงง่ายๆก่อนนะครับทางด้านซีกนี้นะครับซีกซ้ายสุด
แน่นอนครับกราฟมันจะต้องผ่านไอ้เจ้า-2เนี่ยแน่ๆแล้วก็แน่นอนครับจาก-2นี้ก็ต้องวิ่งมาหาเส้นกำกับถูกไหมฮะจริงๆมันจะวิ่งไปแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่ารูปร่างของกราฟเนี่ยมันจะต้องวิ่งลงดังนั้นมันต้องวิ่งมาแนวนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลากเส้นมาก่อนเป็นแนวนี้แน่ๆนะครับทีนี้จากตรงเนี้ยจะวิ่งไปแบบไหนจะวิ่งเลียดตามเส้นนี้ไหมหรือวิ่งขึ้นไปแบบนี้ซึ่งจริงๆมันก็ได้เหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ผมค้างเอาไว้ก่อนละกันนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าคือเราไม่ได้มีข้อมูลโดยละเอียดนะครับว่าแบบว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถัดมานะครับระหว่าง-1 ถึง 0เนี่ยกราฟมันจะวิ่งลงนะครับแล้วก็วิ่งมาเจอที่จุด00ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นกราฟต้องวิ่งลงมาแบบนี้แน่นอนแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับถัดมาจาก0นะครับมันจะต้องวิ่งไปที่ x เท่ากับ2เป็นโค้งแบบนี้นะครับก็ต้องวิ่งแบบนี้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ลากเส้นไปแล้วก็จาก2ไปถึง4นะครับจะต้องเป็นโค้งแบบนี้ก็คือโค้งมาแบบนี้นะครับแล้วก็จาก4ลงไปนะครับมันจะต้องเป็นโค้งมันค่อยๆลดลงนะครับแบบเว้าล่างซึ่งถามว่ามันจะวิ่งไปตามเส้นกำกับแนวนอนได้ไหมคือถ้าวิ่งไปตามเส้นกำกับแนวนอนเนี่ยมันจะต้องโค้งแล้วสักพักหนึ่งมันจะต้องมีกลับขึ้นมาเว้าบนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันวิ่งไปตามเส้นกำกับแนวนอนไม่ได้นะฮะดังนั้นนั่นหมายความว่ามันต้องโค้งแล้วก็พุ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องตัดแกน x ด้วยนะฮะดังนั้นมันก็ต้องโค้งมาแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยตอบซีกซ้ายว่าอ๋อจริงๆแล้วเส้นกำกับแนวนอนเนี่ยนะฮะมันไว้กำกับทางฝั่งซ้ายของกราฟนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปกราฟจริงๆก็ควรที่จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปกราฟแบบคร่าวๆนะครับถัดมานะครับก็ให้ร่างกราฟของ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2ส่วน3คูณอยู่กับ6ลบ x ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3นะก็เริ่มต้นผมหาโดเมนก่อนนะครับโดเมนแน่นอนครับอันนี้ก็อันนี้มองเป็นรากที่3ถูกไหมครับยกกำลัง2ส่วน3กำลัง2เราไม่แคร์นะครับเราสนใจแค่กำลัง1ส่วน3เท่านั้นเพราะฉะนั้นกำลัง1ส่วน3คือรากที่3นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า x เป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรากที่3อีกเหมือนกันนั่นหมายความว่า x เป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นโดเมนสำหรับข้อนี้นะครับก็เลยเป็นเซตของจำนวนจริงถัดมานะครับหาเส้นกำกับเนื่องจากว่า x เนี่ยเป็นเซตของจำนวนจริงไปแล้วเส้นกำกับแนวตั้งไม่มีนะครับก็ดูเส้นกำกับแนวนอนนะครับผมก็ทำการเทคลิมิตซ้ายขวาเข้าไปนะครับก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับถ้า x เข้าใกล้ infinity ก้อนนี้เป็นบวกมากๆถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นยกกำลัง2ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้ยังไงก็บวกถ้า x เข้าใกล้ infinity 6 ลบ x ต้องติดลบแน่นอนนะครับ6 ลบ x อย่างนี้ต้องติดลบแน่นอนพอถอดรากที่3ออกมาก็ยังคงติดลบอยู่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นบวกคูณกับลบได้ลบนะครับดังนั้นอันนี้ผมเขียนแบบคร่าวๆนะครับก็จะกลายเป็นลบอินฟินิตี้นะครับเมื่อ x เข้าใกล้อินฟินิตี้เพราะฉะนั้นลิมิตตัวแรกนะครับก็ยังไม่ได้ให้เส้นกำกับกับเรานะครับต่อมาหาลิมิตอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบอินฟินิตี้ว่าจะเป็นอะไรตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับมันกำลัง2แน่นอนนะดังนั้นก้อนนี้ยังไงก็บวกนะครับ6ลบกับ x ของผมติดลบมากๆนะครับดังนั้นลบ x ตรงนี้ก็คือเป็นบวกมากๆนะครับดังนั้นบวกเพิ่มไปอีก6ก้อนนี้ก็เลยกลายเป็นบวกมากๆถอดรากที่3ก็ยังคงเป็นบวกมากๆอยู่ดีนะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ x ติดลบมากๆทั้งก้อนนี้จะมีค่าเป็นบวกมากๆนะครับดังนั้นอันนี้ก็กลายเป็นบวกอินฟินิตี้หรือก็คือว่าไม่มีเส้นกำกับทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะครับโอเคถัดมานะครับหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y นะครับก็หาจุดตัดแกน x ก่อนจุดตัดแกน x ให้ y เป็น0นะครับก็0เท่ากับ x ยกกำลัง2ส่วน3แล้วก็6ลบ x ยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า x เท่ากับ0แล้วก็6เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x ก็จะมี00นะครับแล้วก็60นะครับถัดมาจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y คือให้ x เป็น0ซึ่งปรากฏเราได้แล้วครับว่าถ้า x เป็น0 y ก็0นะครับเพราะฉะนั้นจุดตัดทั้งแกน x แกน y มีอยู่แค่2จุดเท่านั้นนะครับถัดมานะครับก็จะมาดูอนุพันธ์อันดับที่1กับ2ซึ่งปรากฏว่าเขาให้มาแล้วนะครับเราก็ทำการหาจุดวิกฤตหาจุดที่อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0หรือไม่มีค่านะครับก็หาจุดวิกฤตนะครับจุดวิกฤตก็คือ x เท่ากับ
6นะครับก็ดูว่าแต่ละก้อนเนี้ยมันเป็น0เมื่อไหร่ตอนนี้โดเมนของเรามันเต็มนะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยก็ให้จุดวิกฤตหมดเลยนะครับก็ x เท่ากับ6 x เท่ากับ0แล้วก็ x เท่ากับ4นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำการเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะครับเอาจุดพวกนี้ใส่ลงไปบนเส้นจำนวน0 4แล้วก็6ต่อมานะครับเอาจุดเรามาลองหาจุดเปลี่ยนเว้านะครับจุดที่มันเป็นแคนดิเดตสำหรับจุดเปลี่ยนเว้าก็อันนึงนะครับจุดที่ f double prime x เนี่ยเท่ากับ0หรือไม่มีค่านะครับก็คือที่ x เท่ากับ0แล้วก็6นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้า x เท่ากับ0ส่วนตรงนี้มันจะเป็น0นะครับดังนั้นมันก็จะไม่มีค่าแล้วก็เหมือนกันครับถ้า x เท่ากับ6ส่วนก็จะเป็น0ทำให้อนุพันธ์อันดับ2ไม่มีค่านะครับอนุพันธ์อันดับ2ไม่มีทางเป็น0ได้เด็ดขาดนะครับสำหรับตัวอย่างอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นซึ่ง0กับ6มันถูกใส่ลงไปแล้วบนเส้นจำนวนนะครับทีนี้เราก็มาหาเครื่องหมายกันครับเครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่1กับอนุพันธ์อันดับที่2นะครับก็ดูเครื่องหมายของ f prime แล้วก็ f double prime ผมก็เหมือนเดิมนะครับทำการหยิบตัวแทนเลือกช่วงมานะครับข้อสังเกตนิดนึงนะครับก็คือว่าตรงนี้มันเป็นยกกำลัง2ส่วน3นะครับดังนั้นเครื่องหมายเนี่ยมันจะเปลี่ยนที่ x เท่ากับ0กับ x เท่ากับ4เท่านั้นนะครับสำหรับอนุพันธ์อันดับที่1เนาะผมขออนุญาตใส่เครื่องหมายไปเลยนะครับผมก็จะได้เครื่องหมายเป็นลบบวกแล้วก็ลบแล้วก็ลบนะครับถัดมานะครับเครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับที่2ตรงนี้มันเป็นกำลังเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นก้อนตรงนี้เป็นบวกแน่นอนนะทีนี้ไอ้เจ้าก้อนนี้มันเป็นกำลังเลขคี่นะครับเพราะมันกำลัง5ดังนั้นเนี่ยเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนที่ x เท่ากับ6เท่านั้นนะครับก็ทำลักษณะเดิมนะครับก็ขออนุญาตใส่เครื่องหมายลงไปเลยนะครับก็จะเป็นลบลบลบแล้วก็บวกทีนี้เราก็มาดูรูปร่างของกราฟกันนะครับส่วนแรกนะครับก็ฟังก์ชันลดที่เว้าล่างก็ลดที่เว้าล่างก็จะเป็นทรงนี้นะครับส่วนถัดมาเป็นฟังก์ชันเพิ่มที่เว้าล่างก็จะเป็นแบบนี้ถัดมาเป็นฟังก์ชันลดที่เว้าล่างก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันลดที่เว้าบนก็เป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่าจุดตรงนี้มันลดแล้วก็เพิ่มถูกไหมครับดังนั้นตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดตัวนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้านะครับผมก็ทำการหาค่าที่จุดเหล่านี้ออกมานะครับก็ค่า f นะครับที่จุดเหล่านี้ถ้า x เท่ากับ0ได้ y เป็น0นะครับถ้า x เท่ากับ4นะครับก็เอา4เข้าไปแทนเนาะเอา4เข้าไปแทนในนี้นะครับก็จะได้กลายเป็น4ยกกำลัง2ส่วน3คูณอยู่กับ6ลบ4ซึ่งก็คือ2นะครับ2ยกกำลังเศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมานะครับผมก็จะได้ออกมากลายเป็น2ยกกำลัง5ส่วน3นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับก็คือถ้า x เท่ากับ6 x เท่ากับ6ได้ y เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีจุดที่สำคัญเรารู้ตำแหน่งแน่ๆแล้วนะครับสเต็ปสุดท้ายก็คือเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับเอาจิ๊กซอว์เหล่านี้มาประกอบกันลงบนกราฟนะครับเรารู้ว่ากราฟผ่านจุด00กับผ่านจุด60นะครับผ่าน2จุดนี้แน่ๆนะครับแล้วก็มันจะไปสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ4งั้น x เท่ากับ4ก็อยู่ราวๆตรงนี้นะครับราวๆนี้ไล่มาดูข้อมูลนะครับก็คือโดเมนเต็มไม่มีเส้นกำกับนะครับจุดใส่ลงไปหมดแล้วทีนี้เอาจิ๊กซอว์มาต่อกันนะครับเขาบอกว่าทางด้านซ้ายมือของ0เนี่ยนะครับกราฟจะเป็นฟังก์ชันลดก็ต้องเป็นราวๆแบบนี้ถูกไหมครับฟังก์ชันลดที่เว้าล่างเนาะเพราะฉะนั้นกราฟก็ประมาณแบบนี้ถัดมานะครับจากจุดนี้ไปจุดนี้มันก็ต้องโค้งแบบนี้นะครับดังนั้นกราฟของผมก็จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จาก x เท่ากับ4ไปถึง x เท่ากับ6มันก็จะวิ่งลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งแต่6เป็นต้นไปมันก็จะวิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับวิ่งลงไปที่อนันต์มันก็จะวิ่งลงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วกราฟก็จะรูปร่างหน้าตาราวๆแบบนี้นะครับ